มาแล้วมาแล้ววิวอันนี้เป็นบรรยากาศของทะเลชะอำนะครับช่วงนี้เวลาประมาณ 10 โมงนะครับผมอากาศร้อนดีมากเลยครับครับชะอำนะครับคนน้อยมากครับน้ำมันเย็นดีนะ ขอมือหน่อยครับขอมือหน่อย